นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ Reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะฮะกับการรีแอคชั่นซีรีส์เรื่อง Last Twilight นะครับภาพนายไม่เคยลืม EP ที่ 8 แล้วนะครับผมก็เรื่องราวเข้ามาสู่ของพาร์ทเขาเรียกว่าองค์ 2 และองค์ 1 นี่คือ 4 EP องค์ 2 คือ 8 EP เนาะเตรียมเข้าสู่องค์ 3 นะครับคือจุดพีคของซีรีส์ทีนี้ EP นี้เนี่ยตอน EP แล้วมันเกริ่นไว้ว่าตอนที่เขาจะได้จูบกันเขาสารภาพรักกันเป็นแฟนกันแล้วแต่ตากลับมองไม่เห็นนะครับผมเห็นน้อยลงไปอีก EP นี้มันเหมือนกับว่าตาเขาแย่ลงไปอีกแค่จะมองไม่เห็นแล้วแต่ตอนที่ดูในตัวอย่างเนี่ยมันก็ช่างหวานเหลือเกินดูซิว่ามันจะหวานได้ขนาดนั้นได้อย่างไรนะครับผมในเมื่อร่างกายมันอ่อนแอลงสายตามองไม่เห็นแต่ความรักมันกลับทวีความเบิกบานผลิบานมากขึ้นนะครับผมก็ต้องรอไปดูว่าเพราะอะไรที่แน่เราเชื่อเสมอว่าถึงจะมองไม่เห็นแต่ความรักมันยังสวยงามเสมอและความรักมันยังรู้สึกอยู่เสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามโอเคงั้นเราไปดูกันต่อกับ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม EP ที่ 8 ครับแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV แล้วก็ทางวิวที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมครับไปเลยพี่ล้ำเส้นมาจีบผมเมื่อไหร่เนี่ยผมไล่พี่ออกไงถ้าได้อยากให้เราเป็นเหมือนเดิมเนี่ยทำไมเราสองคนจะวิ่งด้วยกันไม่ได้ที่เราเขาหวานมากนะนี่ก็โสดนี่จีบพี่จะบอกเนี่ยในงานสตาร์ลิมปิกนะไม่ใช่ในซีรีส์เบื่อมึงสนใจเบื่องานพี่เลี้ยงเมื่อไหร่เนี่ยติดต่อไปได้เลยนะเว้ยเฮ้ยได้เลยพี่ได้เลยแต่พี่ก็ทิ้งผมนะทำไมได้คิดแบบนั้นนะก็ที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อรถคันนั้นไม่ใช่อีก50 เมตรข้างหน้าจะเป็นเส้นชัยถ้าถึงเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะขอได้เป็นแฟนแฟนกับพี่นะเป็นให้ก็ได้พี่ทำไมผมมองไม่เห็นนะมันมืดไปหมดเลยพี่ทำไมผมมองอะไรไม่เห็นเลยพี่ใจเย็นดีเรื่องนี้ฉันลุ้นอยู่เรื่องเดียวเลยว่าเขาจะได้เปลี่ยนตาไหมเนี่ยเรื่องนี้
มันเหลือแค่ระยะแค่คืบแล้วเนาะแค่คืบ หมอกทำอะไรเนี่ย พี่แค่อยากมาเช็คดูอะว่าเดย์กลับมามองเห็นเราจริงๆใช่ไหม ก็ยังไม่เหมือนเดิมหรอก แต่อย่างน้อยเนี่ย ก็ไม่จอดำเหมือนที่งานวิ่ง งั้นพี่ว่าวันนั้นเดย์อาจจะแค่เหนื่อยๆปะก็เลยตาผ้า ก็จริง เดี๋ยวเสาร์นี้ไปหาหมอเดี๋ยวก็รู้ แล้วต้องมาเป็นตอนนี้ด้วยนะ เอ้าพี่วอมพี่ปาเหรอ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญของเรา เพราะตอนเนี้ยเราสองคนกำลังจะเป็นผัวเมียอย่างเป็นทางการแล้วครับเย้ และถ้าใครอยากได้ของขวัญพวกเรานะ ขอรับเป็นหนังสือเท่านั้นนะคะ หนังสืออะไรก็ได้เลยที่อยากให้พวกเราสองคนอ่าน แต่สองแม่รับด้วย เดี๋ยวส่งโลเคชั่นไปให้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดีว่ะ งานที่สงขลาปกติก็ขอแม่ยากอยู่แล้ว ยิ่งตาเป็นแบบเนี้ย ยิ่งยากเข้าไปอีก ถ้าพี่ไปด้วยอาจจะได้ก็ได้นะ เดย์อยากไปไหมอะ อยากไปที่พี่ งานแต่งพี่อ้นทั้งทีเนี่ย ใครจะไม่อยากไป งั้นถ้าพี่จะบอกเดย์พี่จะพาเดย์ไปให้ได้ เดย์เชื่อใจพี่ปะ จริงเหรอพี่ ก็ถ้าแฟนพี่อยากไปนะ โอ้ยยะ สงขลาแค่ปากซอยปะ อืม โอ้อย่าพูดอย่างนี้มันเยอะ ก็ไม่มีใคร เอามือออกได้แล้ว เอามือออก เดย์เชื่อพี่ดิแต่พี่จะต้องไม่เป็นไร นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกข้างนะ เรียบร้อยแล้วครับ กระจกตาของคนไข้แย่ลงกว่าครั้งล่าสุดที่มาตรวจนะครับทำให้การมองเห็นอาจจะลดลงเรื่อยๆ หมออยากให้เผื่อใจไว้บ้าง แย่สุดนี่แค่ไหนครับหมอ คนไข้อาจจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้ใช่ไหมคะหมอวิทย์ เรื่องระยะเวลาหมอคงยังไม่สามารถระบุได้เนาะ แต่ถ้าเปรียบเทียบจากเคสใกล้เคียง คนไข้น่าจะเหลือเวลาประมาณสัก 3 เดือนครับ น้อยมาก แต่ถ้าสมมติถ้าคิดว่า 3 เดือนเป็นอะไรที่เยอะก็เยอะนะ มีอะไรจะแนะนำไหมครับหมอ ถ้าเป็นหมอคงจะทำในสิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำครับ เดย์จะไปจริงๆเหรอ ไม่ต้องไปหรอก ใส่ซองให้เขาก็ได้มั้ง
แม่ พี่อ้นเขาเป็นเพื่อนคนแรกหลังจากที่เดย์ตาบอด แม่ไม่คิดจะให้เดย์ไปแสดงความยินดีจริงๆหรอ ยังไม่บอด ห้ามพูดจาแบบนี้อีกนะแล้วถ้าเกิดเดย์ไปอ่ะ เกิดเป็นอะไรระหว่างทางขึ้นมาจะทำยังไง ถ้าแม่เป็นห่วงนักอะแม่ก็ไปด้วยสิ เดย์ฉุกละหุกแบบนี้แม่จะไปได้ยังไง ตั๋วเครื่องบินโรงแรมแล้วไงก็คอนเฟิร์มแม่หมดแล้วอะ ขอโทษแล้วกัน ที่ตาเดย์มันรอคิวแม่ไม่ได้ เดย์ลูกเดย์แม่สัญญานะ เดี๋ยวแม่เสร็จงานเนี้ยเดย์อยากไปไหนอะแม่จะพาไปหมดเลยนะรอแม่ก่อนนะ ไม่เป็นไรครับกว่าแม่จะเสร็จงานน่ะ ตาเดย์ก็บอดแล้ว พี่ชายต้องช่วยพูดแล้วแหละ แม่เขาไม่ยอมให้ไปงานแต่งพี่อ้นนะเขาบอกมันไกลอันตรายด้วย มันก็ไกลจริงๆอะแต่ถ้ามีพี่ไปด้วยมันก็ไม่น่าอันตรายปะงั้นเดี๋ยวพี่ไปลองขอให้ จะดีเหรอพี่ ดีดิ ก็พี่สัญญากับเดย์ไปแล้วนี่ แต่ขอให้เดย์มีรางวัลให้ความกล้าของพี่หน่อยก็พอ โอ้ยมันทริปเดทแหละ ไม่ได้ทริปงานแต่งอุ้ย พี่หมอ พี่นี่แหละ อันตรายที่สุดแล้ว กูเองพวกมึงไม่ต้องไปขอหรอก กูขอแล้ว ขอบคุณก็หน่อยเดย์ แต่แม่เขาบอกว่า กูต้องเป็นคนพาไปนะ งั้นผมไม่ไปแล้ว ก็แล้วแต่มึง กูไม่ได้บังคับอยู่แล้ว สิทธิของตัวเองจะได้ไปไม่ได้ไปก็อยู่ตรงนี้แหละ เดย์เลือกได้ยังว่าจะเอาเล่มไหนให้จานอ้น นี่นี่เล่มนี้แหละ แต่ใจหนึ่งก็เสียดายอ่ะ ผมชอบเล่มนี้ที่สุดอ่ะ ก็ควรจะเป็นของขวัญให้พี่ชายสุดที่เลิฟแล้วนะ แสดงว่าวันนี้จะอ่านจบแล้วนะ อ้าว ลาสเว พี่ ลา ชายสุดที่เลิฟ อืม พี่นึกว่าตำแหน่งเนี้ยจะมีพี่คนเดียวซะอีก อ๋อ อยากเป็นพี่ว่างั้น หยอกครับเป็นแฟนดิโหไม่งั้นอ่ะ พี่จะซื้อนี้มาให้เดย์ทำไม อืม นี่พวงกุญแจคู่ ของเดย์อ่ะ พี่ทำไว้เป็นรูปตัวดี นี่ลองจับดู มีของพี่ด้วยนะ ไหน ตัว M นี่ เดี๋ยวพี่ติดกระเป๋าให้ เดย์จะได้รู้ว่าอันไหนกระเป๋าใครโอเค อืมทรงแบดๆแบบเนี้ยก็มีมุมกุ๊กกิ๊กเหมือนกันนะเรา เขาอบอุ่นอยู่เว้ย แน่นอนสิครับ เฮ้ยพวกมึงจ่ายของเสร็จยังวะ อ๋อเรียบร้อยครับพี่ โอเคงั้นไปเลยนะ ไอเดย์เดี๋ยวไปนั่งหน้านะ ไม่อะกูจะนั่งหลัง ไอเดย์ พี่ไนท์เดี๋ยวผมไปนั่งหน้าให้ครับ ไม่เป็นไร ไอเดย์ถ้ามึงไม่นั่งกูไม่ไปนะ เดย์ปะ
พี่อยากรู้ป่ะ ว่าทำไมผมต้องนั่งหน้า ผมบอกให้ฟัง เพราะกูตาบอดไง เฮ้ยร้อนเหรอวะ ให้กูปรับแอร์ให้ปะฮะ หมอต้องช่วยอะไร ได้แอร์เร่งเลย ผมร้อนเหมือนกันพี่ พี่หมอก หืม แถวนี้มีปั๊มไหมอะผมจะเข้าห้องน้ำอะ เอ้ย มึงรอแป๊บนึงดิ กูว่าข้างหน้าน่าจะมีปั๊มดีๆอยู่นะ เดี๋ยวกูแวะให้ อัดสุดเลยอ่ะ พี่แวะปั๊มหน้านี่แหละ จริง เอาเลย เออ เขาแข่งแบดแพ้เขาก็เลยงอนแหละ ถึงแล้วมึง แต่ว่าห้องน้ำที่นี่แม่งเก่าหน่อยนะ มึงก็ระวังหน่อยแล้วกัน ส่วนห้องน้ำคนพิการอยู่ทางขวา วิเป็นคนพิการ กูรู้แล้ว กูตาบอดอะพี่จะยามทำเหี้ยอะไรวะ กูไม่ได้หมายความแบบนั้น กูแค่พูดให้มึงเห็นภาพอะ ขอโทษแล้วกัน ที่กูมองไม่เห็นนะ หมอต้องวิเคราะห์แล้วแหละพี่น้อง มึ ค ง น เลื นี้ อก เป็น ทำ อะ ตัว ไร อย่างนี้ได้ปะวะ กูพยายามช่วยมึงอยู่นะเว้ย แล้วกูขอให้มึงช่วยเหรอ อ๋อ กูไม่อยากทะเลาะว่ะ มึงบอกอยากให้กูเห็นภาพใช่ปะมึงรู้ปะตอนนี้กูเห็นเหี้ยอะไร กูไม่เห็นเหี้ยอะไรสักอย่างไง แล้วทุกอย่างแม่งก็หนักขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ มีอยู่ตอนหนึ่งที่กูเห็นภาพชัดสุด ตอนกูฝันไง แล้วพอกูรู้ว่าแม่งคือฝันเนี่ยแม่งยิ่งเหี้ยไงพอกูรู้ว่ากูตื่นขึ้นมายังไงเนี่ย กูว่าตาบอดเหมือนเดิมเลย เอ๊ะ พอใจมึงยังอะ เอ๊ะ กูตาบอดนี่เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำคนตาบอดของมึงแล้วกัน หรือเพราะว่าตาบอดเพราะว่าอุบัติเหตุรถยนต์รอบนั้นเกิดจากไนท์เหรอ คือเพราะอุบัติเหตุรถยนต์รอบนั้นเลยทำให้ตามันมองไม่เห็นหรือเปล่า พี่บอก ผมอยากกลับบ้าน เธอจะรับพาตัวน้องเขาขึ้นรถตู้เลยนะ เฮ้ย อีกนานไหมน้อง แป๊บนึงพี่ เ
ไปเลยลูกพี่จะหลอกชิงอะไรมาได้ โชคดีนะที่รถคันนี้ไม่เต็ม พี่รู้ป่ะตอนผมรออยู่อะโคตรกลัวเลย ถ้าพี่มาไม่ทันรถออกนะไม่รู้ทำไงต่อเลยอะ พี่บอกแล้วมีพี่กูจะกลัวแหละพี่รู้ของแบบเกิดต้องซื้ออะไรเพิ่ม คุยกับไนท์มาแล้วแหละฉันว่าไม่ได้หนีมาหรอกพี่ไนท์กูมีเงินสดติดมาแค่นี้ถ้าโทรไปบอกแปลว่าฉุกเฉินรับด้วยเขาหยอดเงินสดไว้ในกระเป๋ามาให้แล้วเขารู้พี่เขาดีจะตายแต่ตัวพี่เขาคงไปพักที่อื่นก่อนอะแล้วก็บอกว่า บอกแม่ว่าไปอยู่ต่างจังหวัดโคตรแสนดีเด มีอะไรพี่บอก รถเสียเดเขาซ่อมมาครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ยังไม่มีวี่แววเลย นี่เราไปอยู่แถวไหนแล้วอะ พี่ว่าเราน่าจะใกล้ถึงแล้วนะงั้นพี่ว่าเราอย่ารอเลยไหม เราจะไปต่อไงอะพี่ เช่ารถสิ2 แถว พร้อมเป็นคุณหนูตกอับกับพี่ไหมน้อง พี่ไม่เคยเล่าเรื่องพ่อให้ผมฟังเลยอะ พ่อพี่เสียตั้งแต่เด็กอ่ะยังไม่รู้จะเล่าอะไร พี่คิดถึงพ่อบ้างปะ ไม่นะพี่ไม่ค่อยมีภาพจำของพ่อเท่าไหร่อะนี่ก็ถึงไอ้ลุงมากกว่าอีก พ่อแม่ผมอะเลิกกันตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นอะเพิ่ง5 ขวบเองครับน่าจะคล้ายๆพี่อะจำเพื่อนพ่อไม่ค่อยได้เหมือนกันพอเลิกกันผมก็ไปอยู่กรุงเทพกับแม่ เอ้านี่เราเด็กมันนอกก่อนคนไหนดิ อย่าบอกว่าสงขลานะอย่าบอกว่าสงขลานะข้ามทะเลน้อย โอเค ถึงแล้วครับ เดี๋ยวน้องเดินข้าวไปเน็ตก็เดี๋ยวถึงต้นโรงแรมแล้วนะ โอเคพี่ ครับจบนี้ครับน้อง ครับไปดิระวังหัวนะรอหยุดนั่นหยุดรอพี่ครับนึงลงมาขึ้นเลย ไม่ถ่ายให้เห็นน้ำผีเสื้อเลย ถึงทะเลแล้ว
แล้ว แหมพอถึงทะเลแล้วอ่ะลืมทุกอย่างเลยนะ ข้างหน้าผมเนี่ยน่าจะเป็นทะเลสีเขียวว่างไกลจากสายตา แล้วฟังจากเสียงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นทะเลที่สงบนิ่ง คลื่นไม่แรงมาก แล้วก็มีพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกฝั่งซ้ายมือใช่ไหมพี่ เดรู้ได้ไงเนี่ย ผมรู้สึกถึงความอุ่นจากฝั่งเนี้ย แล้วเดอยากรู้ไหมว่าน้ำทะเลเนี่ย มันจะอุ่นหรือเย็น 3 2 1ตอนเนี้ยบรรยากาศน่าจะดีสุดๆไปเลยใช่ไหมพี่ โคตรดี ได้เล่นทะเล แบบที่ไม่เห็นทะเลเนี่ย ก็แปลกดีเหมือนกันเนาะ เฮ้ยมันยากมากใช่ไหม ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าตอนแรกอะอย่างมันก็เป็นเหมือนเดิมอะทะเล ก็ยังเป็นทะเลแต่นี่ทราย ก็ยังเป็นทราย โอ้ยฉันชอบอันนี้มากเลย ความรักก็ยังเป็นความรัก ใช่ไหม ฟ้า ก็ยังเป็นฟ้าเหมือนเดิม ถึงตาบอดทุกอย่างแต่ไม่ได้เปลี่ยนไป ต่อให้ผมมองไม่เห็นเนี่ย ทุกอย่างก็ยังจะคงเหมือนเดิม พี่รู้ไหม ผมเพิ่งจะเข้าใจเนี่ย บางอย่างเนี่ย เราไม่ต้องใช้ตามอง ก็มองเห็นมันได้ ใช่บางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจรับรู้ เจ้าชายน้อยเลยประโยค เป็น นี้ ความรู้สึกพี่ตอนเนี้ย นี่พี่ยิ้มใช่ไหมเนี่ย มือติดทรายไปจับหน้าเขานี่เหมือนเป็นสครับเลยนะ เหมือนเป็นสครับผิว สครับปากตอนนี้สครับปาก
ท้าย EP ฮ่า อะไรอะพี่ตรงนี้เขาไม่จัดปาร์ตี้กันโอ้ท่าทางโคตรมันไปเช็คอินดีกว่ายังไงวัยรุ่นไหนๆก็ไหนๆแล้วร่างกายอยากเติมของวะ ถ้าน้องสะกิดมาแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่จะพาไปสเกิร์ต ไป โรงแรมไม่ต้องนอน นอนริมหาดเนี่ย เดตื่นเร็ว อะไรวันนี้พี่หมอพี่ว่าเมื่อคืนพวกเราเมาเรือไปหน่อยวะนอนกองเป็นศพพี่ทั้งคืนเลยอะดีนะไม่มีคนมาเก็บศพไปเนี่ยของแดงไม่มีอะไรหายหนังสืออยู่บนรถจ้ะ เดพี่ขอโท ฉัน ษนะเว้ย จำได้ พี่ เธอไม่ได้ใส่มาเธอโกรธเขาก่อน ลาสไวไลท์น่ะไม่ได้อยู่กับพี่หรอที่ผมไม่มีอ่ะ เธอทะเลาะกับพี่ชายก่อนทิ้งไว้ในรถนะ ไม่มีว่ะไม่ได้นะเว้ยพี่ อะไรจะหายก็ได้อ่ะ แต่ไม่ใช่หนังสือเล่มเนี้ยนี่งั้นเราจะมาทีมนี้กันทำไมวะพี่เดพี่ขอโทษเดคิดว่าพี่ไนท์จะขับตามมาให้ไหม เดเอางี้ เดี๋ยวพี่ลองไปหาแถวนี้ดูก่อนมันอาจจะปลิวไปแถวนี้ก็ได้อ่ะงั้นเดรอยนี่นะ แกล้ง เด อยู่ในกระเป๋าตัวเองโธ่ อุ้ย อยู่นี่นี่เอง ว้าลืมไปเลย เดก็เมื่อคืนผมเอาไปหนุนนอนอ่ะเธอทีถ้าหายไปจริงๆนะ ผมตกใจจนหน้าเสียมากแน่ๆเลย ใช่ไหมเหวอเลยเหรอ เพื่อหลอกคนดูอย่างฉันได้ด้วย เพราะฉันก็ไม่ได้ตั้งใจดูกับว่าตอนนี้เธอใส่กระเป๋าหรือยังนะ พี่ว่าบางทีน้องก็เล่นไม่รู้เวลาเหมือนกันนะครับ นี่โดนดุ อะไรพี่อย่าตึงใส่ดิแกล้งเล่นขำๆมากถ้าเก่งมากนะเนี่ยก็ลองหาทางไปงานพี่อ้นเอาเองขำๆปะเอ้ยเดี๋ยวพี่โมกไม่เอ้ยพี่โมกพี่โมก พี่คนเล่นละครใหญ่กว่า พี่โมก
พี่หมอกอยู่ไหนอะผมขอโทษพี่พี่หมอกผมขอโทษพี่ ที่เขาเซต พี่หมอ เซตละครมาฉากใหญ่กว่า เฮ้ยเดินดีๆดิเดี๋ยวกูช้อนหน้าแม่ง ขอโทษครับพี่หมอกพี่หมอกขอโทษพี่พี่หมอก แกล้งเขาเนี่ยเราเนี่ย พี่หมอกนี่น้องฟ้าค่ะ ไม่ใช่พี่หมอกพี่หมอกแกล้งเหรอโอ๊ยเล่นอะไรเนี่ย เอาไปเลยอยู่ไหนเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย โอ้ไม่เอาไม่เอาหายกันนะคะ น้องเดย์อุ๊ยพี่เดย์หายกันนะคะ งอนแล้วปล่อยยังไม่มาช่วยอีกเร็ว โอ้ ขอโทษหากันเลย หายกันไง โอ้ยพี่หมอกแกล้งอะไรอย่างเงี้ย รู้ได้ไงเป็นพี่ ต้องมีแค่พี่คนเดียวนี่แหละที่ทำแบบเนี้ย ไม่มีไรก็เห็นว่าหิวก็เลยอยากซื้ออะไรมาให้กินอ่ะรองท้อง หรือว่าอยากให้พี่แกล้ง เอางี้มันเดย์หาให้เจอก่อนจะได้กินไว้ย พี่หมอกโอ้ยพี่หมอกพี่หมอกพี่หมอก อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะถ้าหาไม่เจอเนี่ยพี่กินเองนะ ขอเอ้ย เจอแล้วมาพี่เปิดได้ขอบคุณนะพี่ ครับ อีกไกลไหมเนี่ยว่าจะถึงงานพี่อ้นน่ะ พี่ว่าไม่น่าไกลนะ แต่ว่าถ้าเราจะเดินไปเนี่ย เอาเรื่องอยู่ ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเราไม่ได้รีบอยู่แล้ว จริงเหรอ ไปเถอะ โอเคไป เมืองไทยมันเดินไม่ได้จ้ะเธอพวงกุญแจเนี่ยขายอีกแล้ว ขายพวกเราอีกแล้ว ไป กุญแจลูกขนไก่เนี่ย ขายพวกเราอีกแล้ว เจน้องก็เจนะ พ่อผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องเอาไก่ว่ะ เมืองไทยมันร้อนมันเลยไม่ไหว โทษนะครับพี่ ฮะ พอดีผมจะไปงานแต่งเพื่อนอ่ะ เนี่ย พี่รู้จักไหม เอ้าบ้านงานพี่ปลาตัวนี้ เอาแล้วผมพาไปพอดีดิไปเดินหน้ากับร่างเบา ดีเลยพี่ เดี๋ยวผมจ่ายค่าลูกชิ้นก่อน ที่บ้านเรา มาตามมา เดี๋ยวเลย แน่ใจเหรอ แน่ใจดิทำไมอ่ะ ผมมาตาม อ่ะกลับดูเอาเอง มาหาผมเฉยทั้งบ้าน โอ้ยพี่สบายมากแบบเนี้ย เด็กอยากซ่าเว้ยอ่ะขึ้นไป
ออกมันชอบทำอะไรแบบนี้เก่งคนหนึ่งอกไหล่คนหนึ่งจับขามันคือแค่แบบสกินชิปเล็กๆมันทำให้เห็นถึงความแบบผูกพันได้แล้วไงโอ้ยสิ่งอันที่นี่ใช้ใครไปถึงไหนครับ มันเป็นโกดังเก่าเอ้ย ขอบคุณมากนะพี่ ไม่เบื่อครับโชคดีครับ เป็นกันครับ ครับโชคดี เดพี่ว่าเรามาถึงไวไปหน่อยวะแต่ก็ดีแล้วแหละ งั้นไปหาพี่อ้นกัน เดี๋ยวพี่ว่าอย่าเพิ่งก่อนดีกว่า ทำไมอะพี่ เราจะไปกันสภาพนี้เลยนะ ว่ะ ตัวเหม็นด้วยได้ค่ะไม่ได้อาบน้ำเลยโอ้โหนี่มันลุควินเทจคุณชายเดย์และคนขับรถหนุ่มของเขาใครเป็นคนคิดคอนเซ็ปต์ชุดให้เนี่ยครับมองกล้องนะครับ1 2 3โอเคขออีกรูปนะ1 2 3โอเคเรียบร้อยครับเดพี่อยากบอกอีกครั้งหนึ่งนะ เดก็เป็นคนหล่อนะ ผมว่านะ วันนี้เนี่ย พี่ก็น่าจะหล่อมากๆแน่เลย ใช่ไหม พี่หล่อทุกวันพี่จะไม่หวั่นปล่อยมือเดย์พี่สัญญา เพลงเนี้ยเมื่อไหร่จะปล่อยเพลงเนี้ยต่อให้พี่อยากจะปล่อยมือผมเนี่ย ผมก็ไม่ยอม เปิดเพลงนี้มาหลายครั้งแล้วนะไม่ได้ปล่อยสักทีนะเพลงนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จากดานนัทและเมทัศน์นะครับ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะพอดีคุณอ้นกับคุณปลาขอให้ช่วยเขียนเหตุผลที่เรื่องหนังสือเล่มนี้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยค่ะเชิญค่ะเชิญด้านนี้เลยนะคะ เดย์อยากอวยพรอะไรว่ามาเลยเดี๋ยวพี่เขียนให้ ผมสงสัยมาตลอด ว่าทำไม
พี่ถึงแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้ผม พออ่านไปครึ่งเล่ม ก็พอเข้าใจแล้ว ยังไม่รู้ว่าตอนจบเป็นยังไง แต่มีในแบบเดย์เนี่ย ก็จะลองหาตอนจบของตัวเองดู มีหลานไวๆนะจาน อยากเลี้ยงหลานแล้วอะ เดเดี๋ยวเซ็นตรงนี้นะ ปวดหัวใจเลยว่ะ เอาหน่อย ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เยี่ยม อ้าว น้องหมอกน้องเดย์ อ้าวพี่ปา ป้าสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะที่มา ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก มาได้ไงวะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมา มาสิโอ้โหสึกว่า อ้าวสิงห้า เออ นี่ของขวัญงานแต่ง นอกอะไรมาเนี่ย วาย เฮ้ย ลักมาจากที่โรงแรมอะ เอาไม่นะไม่นะเฮ้ยเดี๋ยวลืมไป น้องเนยน้องหมอก อันเนี้ยเพื่อนซีพี่ปาเขาไอเนี่ยเป็นเจ้าของแรมในเมือง สนิทกันไว้เผื่อได้พักปี เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหมไปนั่งกันนะ ไปเอาของมายัง วางไว้ตรงไหน ไปนั่งกันดีกว่า ไป กัน ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราด้วยนะคะแหม่ช่างเป็นคู่ที่น่ารักเหมาะสมกันจริงๆเลย เห็นว่ารักครั้งนี้ง่ายมากๆ ไปเจอกันได้ยังไงคะ ผมเจอกับปลาเขาตอนที่เขามาเป็นไกด์ไลเนอร์ตอนวิ่งครับ แต่จริงๆเนี่ยต้องขอบคุณ Tinder ครับ ที่ผลักให้เรามาเจอกัน ผมตกหลุมรักเสียงของเขาครับ รู้สึกว่า อยากจะได้ยินเสียงตลอดชีวิต โอ้เวอร์มากค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วปาแอบดัดเสียงค่ะ เห็นเขาหล่อกลัวเขาจะไม่ชอบเราเหมือนกัน ก็เลยแบบอยากทำเสียงสวยๆไว้ก่อน แล้วความรักมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะปลา อุปสรรคเหรอคะ คนอาจจะคิดว่าการที่เขามองไม่เห็นเนี่ยเป็นอุปสรรคของคู่เราใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอุปสรรคที่แท้จริงคือเขานอนกลนค่ะ ทุกคืนเลย แต่ก็เข้าใจนะคะที่หลายๆคนบอกว่าการที่เรามาคบกับคนตาบอดเนี่ยเราต้องเป็นคนมาดูแลเขาหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอ้นเขาดูแลตัวเองได้ดีมากๆอยู่แล้วค่ะ บางทีเขาเป็นคนดูแลเราด้วยซ้ำ ความรักของคู่เราเนี่ยก็เลยเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มาช่วยประคับประคองให้ชีวิตคู่ของเราเท่านั้นแหละค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราอีกครั้งด้วยนะคะ อร่อยไหมเดช อร่อยพี่ จริงๆแต่ละอันมันมีชื่อเรียกด้วยนะ คือเชฟเขาก็ตั้งโดยที่แบบจีพี่ก็ต้องอนุมัติก่อนแหละ แต่อย่างแบบ เช่น โอ้โห นี่มันขี้โม้จริงๆเลยไม่ได้โม้โคตรโม้ เนี่ยพี่เขาเพิ่งบอกผมมาว่าอาหารงานแต่งจานเนี่ยมาจากโรงแรมเขาหมดเลยนะ โอ้โห ก็คืออร่อย ใช่ อร่อยจริงโอเคได้อร่อยก็อร่อยว่าแต่เพื่อนงานแต่งจานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มสวนั้นเลยอะ แซวเหรอ ดี น้อง แต่น่ารักดี สูงวัยนิดหน่อยเอง เพื่อนแม่พี่อ่ะป้าเพนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครสนใจจะออกไปเต้นดีลากับกันสวบ้างไหมจ๊ะ นั่นไงโดนเลย เอาหน่อยไหมวัยรุ่นเดียววัยรุ่นหมอกเอาหน่อยไปดิ ไป ไป
ไปไหม ไปเลย ไปไหม เด ผมเต้นไม่เป็นครับ ไปเลยไปเลยเด ฝากด้วยนะคะประเด็น จ้าจ้า สู้ๆนะ สนุกแน่สนุกแน่ ดูสิขอชมหน่อย เดี๋ยวว่าแม่ มาดิ ฉันไม่ต้องกระเทินนะ เต้นกับป้าคนนู้นนะเต้นกับเรา เล่นเกมดีกว่า ขอบคุณเหล่าสวทุกท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผมดูแลต่อเองครับป้า ขอบคุณนะครับ ค่ะ สนใจเต้นกับพี่สักเพลงไหมสุดหรอ ก็ถ้าพี่มีไอที่ต้องเต้นกับผมนะ แค่คือเท่านั้น ฉันให้งงเงิน เสียงใครอ่ะ พบกันทุกวันกับสามชาย เพลงนี้ฉันชอบมากเลยอ่ะ ของอาสง่า บอกรักแค่คือเท่านี้ คือเคยคิดว่าเรื่องนี้มันเหมาะกับเพลงนี้เนาะแค่คือไม่คิดว่าเขาจะมาใส่จริงอ่ะ มีให้ตระหนักฉันไหนจึงเหมือนคนไม่รู้จักหวั่นใจนักรักแท้หรือที่ไม่เยี่ยมอำพรางหลงรักเงาจนเศร้าดวงใจขออย่า โอ้สตางค์แน่เลยใช่ไหม ใจต้องมองมา เขาปล่อยเพลงยังนะ รักด้วยใจพักรักด้วยใจสว่างทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างสายตาแค่คือจริงแต่พอมันเป็นเพลงแบบว่าวัยรุ่นร้องก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งเนาะมันเป็นอีกจังหวะหนึ่ง หลงรักเงาจนเศร้าดวงใจขออย่าเหมือนให้จิตใจต้องมองมารักด้วยใจสว่างทุกสิ่งทุกอย่างจากกระจ่างใส ทำไมเขาเต้นเก่งจังเลยเนี่ยบอกเต้นไม่เป็นไง คือจริงๆ โอ้ยถ้าแบบ เหมือนผีมาสิงอยู่ใน อยากให้ได้ฟังเพลงเวอร์ชั่นของอาสง่าแล้ว ชอบเพลงนี้ไหม มันจะปังกว่านี้อีก แล้วพี่ล่ะความหมายดีนะ พี่รู้ไหมว่าเพลงชื่ออะไรอ่ะ แค่คือ ใช่ แค่คือ เป็นเด็กรุ่นใหม่เขารู้จักเพลงนี้กันด้วยอ่ะ มันไม่ใช่ทุกคนจะรู้จัก ฉันว่าฉันแก่แล้วนะ เดย์กับหมอกแก่กว่า
เก่งมากลูก ขอบคุณครับ เนี่ยเต้นกันเหมือนบอกเต้นไม่เป็นเต้นกันเหมือนซ้อมมาเยอะ เด เฮ้อที่พูดเรื่องพ่อฉันว่าแล้ว ครับ พ่อใช่ไหม นี่พ่อเองจำพ่อได้หรือเปล่า เอาล่ะฉันว่าจบด้วยความพีคแบบนี้แน่นอน พ่อ คิดไปอย่างที่ไม่ผิดพอรักกันแล้วก็จะเป็นประเด็นครอบครัวต่อ เพลงเนี่ยเมื่อไหร่จะปล่อยเอาดีๆ เมื่อไหร่ ฉันจะทำเธอในใจ ว้าวนี่เดย์เล่นเองเลยเหรอเนี่ย เป็นโนมันเล่นเองได้มั้ง รู้เนี่ยว่าแฟนพี่เก่งขนาดนี้ ไหนเล่นให้พี่ฟังอีกเพลงดิ เรื่องอะไรอ่ะ นี่อุตส่าห์เอาของโปรดมาให้เลยนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยขี้โกงอ่ะ อ่ะ เล่นได้1 เพลงก็ได้ ไหนอะรางวัล จริงๆอ่ะยอมมาให้กินเฉยๆรางวัลของจริงอ่ะอันนี้ หมออะไรเนี่ย ไม่มีคนเห็นพี่ดูแล้ว ไอ้ข้างบ้านเลย วันเนี้ยเราว่าง1 วันเต็มๆเลยนะเดี๋ยวอยากไปเที่ยวไหนอ่ะ นาง ได้ไป เลือก ดู มา ลาส ทิน ท ด้า วาน ยไล เอ ท์ ง ของจริงยัง คืออะไรอ่ะพี่ ก็ไอ้ปกนิยายลัสทวายไลท์อ่ะที่เป็นรูปภูเขาสวยๆอ่ะเขาถ่ายที่เขาไปหาอำเภอติดกันนี่แหละเขาว่าของจริงอ่ะสวยกว่าในปกนะ ผมไปดูภูเขา Last Twilight ได้ไหมอะนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมแล้วก็ได้ คืนนี้มีอีกอย่าง ที่ผมอยากทำเป็นครั้งแรก มารีแคปกันครับผมก็เพลงนะก็สตางค์ร้องนะครับผมแค่คืบนึกว่าจะปล่อยเพลงที่เพลงประกอบซีรีส์ครับที่เราเห็นในเทรลเลอร์ยังไม่ปล่อยเลยสักทีเนาะตั้งแต่ตอนเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะคิดว่ามา EP หน้าเพราะ EP หน้ามันคือการไปขึ้นเขา Last Twilight เนาะน่าจะปล่อย EP หน้าข้าม EP หน้าเลยได้ไหมอ่ะ EP หน้าคือแบบหวานจมไปเลยจ้ะสิ่งที่ผมอยากทำครั้งแรก1ขึ้นเขาไปดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้เขาอยากจะมีกูจี้ป่าด้ากระตึกตึกอะไรกับพี่หมอกหรือเปล่าเขาอยากจะมีติงนังตังนิงกับพี่หมอกอาทิตย์หน้า
ข้ามไปเถอะไปวันนี้พอแล้วจบแล้วรีแคปนะครับแฮปปี้นิวเยียร์ไม่ใช่พูดก่อนอ่ะมาคุยกันก่อนนะครับผมกำลังสบายไลฟ์ภาพนั้นไม่เคยเลย EP ที่8นะจริงๆ EP นี้ต้องบอกก่อนว่าดูมาเนี่ย58 นาที EP นี้เบาไปหน่อยสำหรับปีใหม่ แต่เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกเนาะมันจะเป็นต้องปีใหม่มันต้องให้มันปังอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าเบาไปนิดนึงมันมีความเรียบของตัวของโทนแล้วก็สตอรี่ไปนิดนึงมีอยู่ฉากหนึ่งที่ประทับใจที่สุดแล้วมันเด่นและติดหัวที่สุดนั่นคือฉากที่พูดถึงเรื่องว่าถึงผมจะตาบอดก็ไม่มีสิ่งไหนเปลี่ยนแปลงฟ้าก็ยังเป็นฟ้าเหมือนเดิมพระอาทิตย์ก็ยังขึ้นทิศตะวันออกตกทิศตะวันตกเหมือนเดิมทรายก็ยังเป็นทรายทะเลก็ยังเป็นทะเลแต่สิ่งที่มันเหมือนเดิมที่สุดก็คือความรักนะครับผมความรักก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกันของบางอย่างไม่ต้องมองเห็นก็รับรู้ได้เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราความรู้สึกที่มันเกิดจากความรักความสัมพันธ์บางทีแค่ปิดตามองเราก็รู้ได้ว่าความรู้สึกนั้นคืออะไรเราไม่จำเป็นต้องเห็นและรู้ว่านี่คือความรักของบางอย่างไม่ต้องใช้ตาก็ได้ครับรับรู้ได้ด้วยใจมันก็เป็นประโยคกิมมิคที่เป็นประโยคเด็ดจากในตัวของเจ้าชายน้อยอยู่แล้วซึ่งก็ต้องบอกว่าซีรีส์เนี่ยมันก็มีการเอาเบสของเจ้าชายน้อยขึ้นมาด้วยนะฮะเนื่องจากว่าคนเขียนบทก็คือน่าจะมีคุณพินต้าเป็นคนร่วมเขียนบทด้วยถูกไหมครับคุณพินต้าเนี่ยเขาจะเอาเจ้าชายน้อยมาเกี่ยวหลายเรื่องแล้วตั้งแต่องชองเตแล้วก็มาเรื่องนี้อีกนะครับผมก็จะมีความกลิ่นอายของความเป็นเจ้าชายน้อยอยู่ในนั้นแม้กระทั่งรูปที่อยู่บนหัวเตียงของตัวเดย์จำได้ไหมฮะก็จะเป็นรูปเจ้าชายน้อยตีแบดซึ่งมันมีความเป็นดีเทลของเกี่ยวกับความสำคัญของการเห็นคุณค่าของการมีชีวิตใส่ไว้นั้นแล้วเขาก็เสริมตัวละครใหม่อย่างตัวละครที่อยู่ใน Last Twilight อย่างตัวมีนะฮะน้องมีลงไปซึ่งเป็นตัวละครในนิยายลงไปซึ่งก็เป็น2ตัวละครที่พูดถึงล้อไปกับความรู้สึกแล้วก็ให้เราเข้าใจตัวละครอย่างเดย์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ่ายทอดโดยน้องหมอกทีนี้ตัวของ Last Twilight เนี่ยเดย์ยังอ่านไม่จบแต่อย่าลืมนะมีคนอ่านจบแล้วนั่นคือหมอกเราคิดว่าพาร์ทจบของนิยายกับพาร์ทจบของเดย์มันเป็นพาร์ทเดียวกันหรือเปล่าเราไม่รู้แต่เรารู้แค่ว่าประโยคสุดท้ายของตัวนิยายหมอกจะเป็นคนเล่าให้เดย์ฟังเองเราก็รอถึงฉากนั้นอยู่นะโอเคทีนี้มาพูดถึงตัวซีรีส์เนี่ยมันผ่านมา8 EP แล้วเราว่าเรื่องเนี้ยของพี่ออฟค่อนข้างที่จะดึงเรื่องช้านิดหนึ่งคือหมายถึงว่าดึงจังหวะเรื่องในความรักของตัวละครช้าหนึ่งกว่าตัวละครจะรักกันกว่าตัวละครจะโอ้โหอินต่อกันมากๆเนี่ย8-9แล้วช้าไปหน่อยนึงแล้วคือโอเคมันอาจจะไม่ได้ช้าเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆแต่สำหรับเรารู้สึกว่าด้วยความเป็นดราม่าแบบนี้เนี่ยการที่ตัวละครจะรักกันช้าไปนึงเราว่าโหมดแบบนี้มันควรจะอยู่ในโหมดของภาพยนตร์พอเป็นซีรีส์เนี่ยโอ้โหมันแบบมันกินเวลาบางทีเราเหมือนกับแบบเราหลุดโฟกัสหรือบางทีเราไม่ได้โฟกัสไปกับความรู้สึกตัวละครมาตั้งแต่ EP แรกๆมันจะหลุดไปจนถึงตอนนี้เลยรู้สึกว่าเนี่ยเรื่องเนี่ยการนำเข้าสู่ความรักของตัวละครช้าไปหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็จริงๆมันก็สังเกตได้นะครับเราจากฟีดแบ็กเราจะเห็นว่าคนรู้สึกเขาแบบบางคนรู้สึกโอ้โหมันช้าจังเมื่อไหร่ตัวละครจะรักกันจะเห็นอยู่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราเหมือนกันรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยช้าไปหน่อยเพราะว่าเขาเอาเวลาไปปูความรู้สึกของตัวละครเยอะพอสมควรแล้วก็ค่อยๆขยี้ทีละนิดเป็นสไตล์ของพี่ออฟนะฮะแล้วพี่ออฟเขาชอบมูดแอนโทนบางอย่างที่มันเหมือนแบบบางทีมันเป็นเรื่องของการแค่ว่าสกินชิปเบาๆเราก็รู้สึกว่าเนี่ยคือความรักที่มันนุ่มนวลได้คนเราบางทีถึงเราจะบอกไปว่าความรักมันไม่ต้องรับรู้ได้ด้วยตาเนาะเห็นได้ด้วยใจแต่สกินชิปคือการสัมผัสตัวเนี่ยมันคือความรักรูปแบบหนึ่งแต่ในฐานะคนดูอย่างพวกเราเราไม่สามารถที่จะสกินชิปกับทางตัวเรื่องจริงกับเหมือนตัวละครได้ถูกไหมแต่เรารู้ได้ด้วยตาครับเราเห็นกับสิ่งที่เขาทำมันทำให้รู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นมันมีความอบอุ่นที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรารับรู้ได้สิ่งนี้ถึงสิ่งที่ออฟทำแล้วทำเก่งและทำดีนั่นคือการที่เขาสามารถจะถ่ายทอดอะไรที่มันเบาๆละเอียดนุ่มๆให้รู้สึกว่าเรารับรู้ถึงมันแล้วรู้สึกถึงความรักที่อยู่ในนั้นได้อันนี้เขาทำ success เขาทำสำเร็จเรารู้ได้ถึงพลังความรักที่มันอยู่จากการแค่จับมือกันเล็กๆแกล้งหยอกล้อกันหน่อยๆชวนกันลงไปเล่นทะเลนะฮะผมหรือว่าแค่ซบไหล่กันเบาๆจูงกันขึ้นรถ
อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่มันดูธรรมชาติมันเบสิกมันเป็นเรื่องปกติของคนมากแล้วมันทำให้เห็นว่าคนเราเวลาเรามีความรักกันอ่ะมันไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่โตอะไรเลยมันไม่ต้องไปจุดพลุมันไม่ต้องพาไปกินดินเนอร์หรูมันไม่ต้องพาไปแบบว่าขับรถเล่นไม่ต้องพาไปขึ้นรถหรูทุกอย่างมันเกิดจากความธรรมดาของชีวิตแล้วความธรรมดาของชีวิตตรงนั้นน่ะในแต่ละวันที่เราใช้ไปโมเมนต์เล็กๆบางโมเมนต์ตั้งหากที่เป็นความหวานและความโรแมนติกที่มันเกิดขึ้นรู้สึกว่าเขาเล่นกับตรงนั้นได้เก่งมากแล้วมันเป็นเรื่องจริงมากๆเพราะที่ความรักมันเกิดจากเรื่องอะไรบางอย่างที่มันโซดีเทลมากๆแล้วมันเป็นละเอียดอ่อนแล้วมันเล็กน้อยมากๆแล้วมันเกิดเป็นความรักเราว่าตรงเนี้ยเขาทำมาสำเร็จเลยแล้ว EP นี้ทำออกมาได้ดีด้วยแล้ว EP นี้พยายามจะดึงไปทางนั้นน่ะเยอะด้วยมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวโมเมนต์ระหว่างหมอกกับเดย์แล้วทำให้ตัวละคร2ตัวรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบนี่คือความรักนะมันคือความรักที่ฉันแบบรู้สึกจริงๆฉันเก็บมันมาจริงๆนะฉันถ่ายทอดมันออกมาความรักมันไม่จำเป็นต้องหวือหวาแต่มันคือความห่วงใยมันคือความที่คอยประคบประหงมดูแลกันประคับประคองกันไปเนี่ยมันคือความน่ารักที่เรื่องเนี้ยถ่ายทอดออกมาได้ดีเลยทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของไนท์กับเดย์2 คนเนี่ยมีปัญหาแน่นอนแต่ไม่รู้ปัญหาอะไรนะครับผมเรื่องยังไม่เฉลยเลยแต่กำลังคิดว่าหรือไนท์เป็นคนที่ทำแบบว่าทำให้เขาบอกเขามีอุบัติเหตุรถยนต์เนาะก่อนที่เขาประสาทตาจะเสื่อมหรือจริงๆแล้วไนท์คือต้นเหตุของอุบัติเหตุรถยนต์ครั้งนั้นหรือเปล่าทำให้ตัวเดย์เขาเกลียดไนท์อันนี้ไม่แน่ใจเพราะอย่าลืมนะว่านี่คือรถคันใหม่รถคันใหม่อาจจะเกิดจากการที่รถคันเดิมถูกชนไปแล้วก็เดย์ได้รถคันใหม่มาก็ได้นะครับผมเราเลยคิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเขาเลยจ้องที่จะเกลียดไนท์แบบนั้นเพราะเขาไม่เห็นต้องเกลียดไนท์อะไรเลยนะหรือเราไม่ได้มีเรื่องอื่นที่มันเกิดขึ้นก่อนในนี้ซึ่งเราไม่รู้อันนี้คือ1ประเด็นที่อยากจะรู้มากๆแต่ไนท์คือพี่ชายที่แสนดีมากพี่ชายที่เหมือนแบบทำทุกอย่างอะแล้วเขาเก็บเรื่องที่จะไม่บอกไม่อธิบายไม่พูดเหตุผลเรื่องที่จะยอมรับการโดนด่าการที่น้องเกลียดโดยที่ไม่บอกไปว่ารู้สึกยังไงหรือพูดอะไรซึ่งเราว่าตัวของหมอกรับรู้ได้ถึงตรงนั้นเรารู้ถึงความน่ารักของไนท์เอาเงินทิ้งไว้ให้ในกระเป๋าปล่อยให้เขาหนีออกมาแบบนี้แต่ตัวเองไปซ่อนตัวแม่จะได้ไม่รู้ว่าตัวเองหนีตัวเองว่าแยกกับน้องแล้วคือมันมีหลายๆอย่างมากๆที่มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วไนท์รักน้องแค่ไหนแล้วหมอก็เห็นแต่หมอก็ไม่ใช่อยู่ในหน้าที่ของการที่จะเข้าไปเป็นผู้หวังดีที่จะทำให้2 คนเคลียร์ใจกันหมอมีหน้าที่แค่สุดว่าถ้าน้องเขากำลังทุกข์อยู่ฉันต้องดึงน้องเดย์ออกมาจากความทุกข์ตรงนั้นถ้าทุกข์ด้วยเรื่องพี่ชายเขาต้องดึงออกมาถ้าเขาไปเข้าข้างพี่ชายหรือเขาไปยืนฝ่ายตรงข้ามหรือไปสอนเดย์ในตอนเนี้ยหรือเป็นคนที่หวังดีที่ไปบอกว่าเฮ้ยเดย์พี่ชายเขาโอเคนะพี่เห็นนู่นนี่นั่นมันจะยิ่งกลายเป็นว่าทำให้ตัวของเดย์รู้สึกไม่โอเคและทะเลาะหรือหงุดหงิดขึ้นไปอีกนั่นสิ่งที่หมอทำคือมันเป็นเรื่องของพี่น้องเขาต้องค่อยดูอยู่ห่างๆแล้วปล่อยให้เรื่องมันเป็นไปก่อนเขาเลือกที่จะดึงออกมาแล้วก็พาหนีเที่ยวดีกว่านั่นคือสิ่งที่หมอคิดนะพี่ว่าแต่พอพูดถึง2 ตัวละครอย่างเดย์และไนท์เนี่ยปัญหามันเป็นปัญหาที่เรายังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่เราชอบสิ่งที่ไนท์ทำตรงที่ว่าเวลาคนเราอะครับผมมันมีอคติอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจสิ่งที่แน่นอนคืออคติมันเกิดขึ้นในใจของเดย์แล้วเวลาเราเกิดอคติอะไรบางอย่างขึ้นในใจอ่ะเราจะเชื่อในสิ่งที่เราคิดว่าถูกเราจะเชื่อในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นแบบนั้นโดยที่เราไม่ได้ฟังเหตุผลหรือเข้าใจความรู้สึกของเขาเพราะฉะนั้นเวลาคนอย่างไนท์เวลาถูกเข้าใจผิดหรืออะไรบางอย่างสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดคือการเงียบนะฮะแล้วแสดงและกระทำให้เห็นว่าสิ่งที่เธอคิดมันผิดจริงๆฉันเอ็นดูเธอนะฉันใจดีกับเธอนะงั้นมันถึงแบบเขาถึงบอกว่าเวลาเรารู้ว่าเราใจดีเราเป็นคนดีเราทำดีให้เราทำต่อไปอย่าหยุดที่จะทำรู้สึกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ไนท์กำลังทำอยู่แต่พอเดย์มองไม่เห็นพอเดย์ไม่รู้ทุกรายละเอียดพอเดย์ไม่เห็นสายตาของไนท์อีกแล้วเดย์ไม่เห็นกิริยาท่าทางของไนท์เดย์รับรู้ได้แค่เสียงไนท์พูดน้อยเท่าไหร่เดย์ยิ่งไม่รับรู้เท่านั้นเพราะฉะนั้นมันคือการตีความรู้สึกของคนตรงหน้าผิดนั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกคือว่าแม้ความรักจะใช้ความรู้สึกที่ไม่ต้องใช้ตารับรู้ได้แต่ความเข้าใจในเรื่องบางเรื่องก็ต้องใช้ภาษากายเหมือนกันงั้นสำหรับคนตาบอดมันก็มีจุดบอดตรงนั้นเหมือนกันตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าคนตรงหน้าเขามีภาษากายแบบไหนกับคนที่เขาไม่ได้พูดออกมาตามที่เขาคิดเพราะฉะนั้นใจมันจะรับรู้ไม่ได้นะฮะเพราะบางครั้งเนี่ยคนเราส่วนใหญ่
ที่เราเจอกันทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้พูดในสิ่งตัวเองคิดอยู่แล้วเขาไม่ได้บอกในสิ่งตัวเองรู้สึกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะบอกดีที่สุดคือภาษากายแววตากิริยาท่าทางมันบอกได้แต่ถ้าเรารับรู้สิ่งนั้นไม่ได้เหมือนเราคุยโทรศัพท์กันนะฮะหรือเราน้ำเสียงอาจจะบอกได้นะครับผมแต่ถ้าทำเสียงมันเฟกก็เฟกได้อยู่ดีเหมือนเราคุยโทรศัพท์กันเหมือนเราแชทกันน่ะมันว่ามันสิ่งที่มันสะท้อนตอนนี้มากเลยว่าคนมันทะเลาะกันง่ายมากขึ้นคนเราเข้าใจผิดกันง่ายมากขึ้นจากการแค่อ่านแชทหรือแค่คุยโทรศัพท์กันเพราะเราไม่รู้ภาษากายของกันและกันเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วโอกาสในการมาเจอกันของคนสมัยนี้มันน้อยมากเพราะว่าเวลาชีวิตมันเยอะมากมีเรื่องให้ทำไปหมดเลยการจะมาเจอกันต่อหน้าเพื่อคุยกันเรื่องบางเรื่องอ่ะมันยากเพราะโทรศัพท์มันเข้ามาช่วยให้เราคุยกันง่ายขึ้นเนาะแชทมันช่วยทำให้คุยกันง่ายขึ้นแล้วเวลาเราอ่านแชทอ่ะเราอ่านด้วยเสียงในหัวของเราอ่านด้วยความรู้สึกของเราเช่นเดียวกันถ้าเราอคติเราก็จะอ่านด้วยเสียงที่มันดูอคติเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันยากมากๆเลยที่คนที่เวลามีปัญหาการคุยกันผ่านแชทแล้วจะเคลียร์กันรู้เรื่องนี่ก็เพิ่งเกิดปัญหากับคนบางคนมาเหมือนกันเพราะว่าเราเหมือนคุยแชทกันแล้วไม่เข้าใจแต่เราอยากจะโทรหาเขาเพื่อเคลียร์เขาก็ไม่รับสายเราเพื่อเคลียร์สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดในเวลาที่เราไม่ได้เจอกันและเจอหน้ากันเพื่ออธิบายมันคือการ1คือรอเวลานะฮะ2คือเหมือนที่ไนท์กำลังทำคืออดทนเพื่อให้เขาเห็นถึงการกระทำซึ่งไม่รู้วันไหนหรอกนะมันก็ต้องใช้เวลาเพราะยิ่งเราพูดไปเยอะอธิบายไปเยอะยิ่งเข้าใจผิดในเมื่อเขายังมีอคติอยู่มันต้องให้เห็นได้ด้วยตาจริงๆงั้นมันไม่ใช่เวลามานั่งอธิบายกับ3คืออธิบายในมุมของเราว่าเรารู้สึกยังไงที่เหลือเขาจะเป็นคนตัดสินเองว่าเป็นยังไงมันก็มีแค่ 2-3 วิธีนะฮะที่1เจอหน้า2คือเงียบแล้วให้เขาเห็น3คืออธิบายแล้วให้เขาตัดสินใจมันมี3เวที่คนเราจะเคลียร์กันความรู้สึกนะฮะผมแต่ไม่ใช่เวของการพิมพ์แชทเคลียร์กันแน่นอนยิ่งโกรธกันยิ่งโมโหกันยิ่งอ่านแชทไม่รู้เรื่องลองดูนะครับผมซึ่งตรงนี้สำหรับเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นเหมือนไวเวอร์ซ่ามันเป็นเหมือน2ขั้วหนึ่งคือเห็นว่าความรู้สึกในเรื่องความรักเนี่ยเฮ้ยมันไม่ต้องคุยกันมันก็รับรู้ได้สกินชิปการอบอุ่นต่างๆที่ความอบอุ่นที่มันเกิดขึ้นจากการดูแลซึ่งกันและกันแต่เรื่องบางเรื่องก็ต้องเห็นต้องฟังต้องรับฟังอธิบายต้องเปิดใจเพราะบางทีใจของเราอ่ะถึงมันรับรู้ด้วยใจก็จริงอ่ะแต่ใจเรามันปิดอยู่ครับมันก็ไม่รับรู้เหมือนกันเนาะมันก็ต้องเปิดใจเปิดหูเปิดตาแล้วก็สังเกตหลายๆอย่างเพื่อให้เข้าใจในเรื่องบางเรื่องเหมือนกันมันเรารู้สึกว่าเรื่องมันจะคอมเพลให้เห็นว่าระหว่างความรักเขารักด้วยความรู้สึกแต่ระหว่างการเคลียร์กับพี่น้องเนี่ยเขาจะเคลียร์ด้วยแบบไหนอยากรู้มากเลยว่าพี่ออฟจะพาเราไปถึงตรงไหนจะพาไปแบบที่พี่คิดไหมว่ามันต้องเคลียร์ผ่านการกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่การคุยไม่ใช่การพูดไม่ใช่ความรู้สึกหรือการรับรู้ทางใจแหละมันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นการกระทำบางอย่างที่มันเข้าไปเปลี่ยนความรู้สึกความคิดหรืออคติในใจของตัวเดย์ซึ่งไม่ง่ายยากนะครับผมเวลาคนมันเป็นอคติไปแล้วมันเปลี่ยนยากมันไม่ง่ายเลยสมมุติว่าเราไปทำให้ใครคนนึงเขาคิดว่าเราชอบเขาและให้เราบอกว่าเราไม่ชอบเขาถึงให้เราพูดแค่ไหนถ้าเขาคิดว่าเราชอบเขาแล้วเขาอึดอัดเขาก็อึดอัดอยู่ดีสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องเดินออกมาอะไรแบบนี้นะครับผมเพื่อทำตัวให้พูดน้อยที่สุดให้เขาเห็นจริงๆว่าเราไม่รู้สึกกับเขาแบบนั้นเพื่อให้เขาเคลียร์ใจตัวเองแต่จะกลับไปได้เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้แต่อย่างน้อยๆความเข้าใจผิดมันเกิดในหัวเขาไปแล้วมันเกิดสิ่งที่เรียกว่ามันเหมือนกับเป็นแบบผ้ามันเลอะไปแล้วครับเมื่อทำให้กลับมาขาวเหมือนเดิมมันต้องใช้เวลาซักมันต้องใช้เวลาแรงนิดนึงมันทำให้เหมือนเดิมมันยากแต่ถามว่าเราจะเป็นต้องแคร์คนตรงนั้นไหมบางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราทำดีอยู่แล้วเราไม่ต้องแคร์ใครนะฮะนายไม่ต้องแคร์ใครเลยถ้าถูกนายรู้สึกว่านายทำถูกต้องแล้วแต่เราต้องแคร์สำหรับเพราะอะไรถ้าคนตรงหน้าคือคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากมีความสัมพันธ์อันดีด้วยคนตรงหน้าคือคนที่รู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องเราเป็นคนสำคัญในชีวิตของเราบางครั้งมันต้องแคร์กันนะฮะคนเราบางทีเราลืมเรื่องพวกนี้ไปเพราะเราคิดว่าคนสำคัญในชีวิตอยู่กับเราไปตลอดแต่บางทีมันไม่อยู่กับเราไปตลอดนะฮะทุกอย่างมันมีเวลาของมันนั้นเรารู้สึกว่าคนแบบนี้เราก็ต้องแคร์ต้องใส่ใจเราเลยอยากจะให้มันคืนดีกันเร็วที่สุดแต่มันก็ไม่ง่ายยิ่งเป็นเรื่องของอารมณ์ของคนนะเป็นพี่น้องกันเองบางทีทะเลาะกันเป็น10 ปี20 ปีก็มีนะฮะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยความเข้าใจผิดตอนเด็กด้วยความเข้าใจที่มันเกิดจากอคติที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันยากมากที่จะแก้อะไรแบบนี้ครับผมมันอยู่ที่เวลาอย่างเดียวเวลาไม่พอนะมันอยู่ที่เขาจะรับรู้หรือเปล่าด้วยเขาจะเข้าใจหรือเปล่า
มันอีกหลายรูปแบบมากๆแต่ถ้าอันนี้พูดถึงกรณีที่ไม่ได้ทำผิดเลยนะแล้วเขาเข้าใจผิดนะแต่ถ้าทำผิดแหละยังไงมันก็ผิดนะครับผมทีเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดย์นายเขาทำผิดเลยจริงๆหรือเปล่าแล้วเขาไม่ได้ขอโทษน้องอันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันนะครับไม่ได้เข้าข้างไหนต้องรอดูเช่นกันโอเคทีนี้ EP นี้สิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เขาใช้เพลงแค่คืบเข้ามาแล้วก็แบบว่าเป็นความวินเทจอะไรอย่างเงี้ยเนาะนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีการเต้นรำแม้ตัวละครจะบอกว่าฉันเต้นรำไม่เป็นแต่คนเต้นลีลาได้เก่งเหลือเกินนะครับผมอันนี้ก็เกินจะจริงจะต่อตีสองเรื่องนั้น1เต้นไม่เป็นลีลาดีเหลือเกินกับ2ก็คือจงใจยัดเรื่องพ่อเข้ามามากเกินไปคือรู้แหละว่าจะชงไปเรื่องพ่อเพราะพ่ออยู่สงขลาแต่ชงมาแรงมากว่าพี่ไม่เคยพูดถึงเรื่องพ่อเลยเรารู้สึกว่าประโยคเนี่ยมันตลกไปนิดนึงตรงที่ว่าทำไมถึงต้องถามพี่หมอแบบนั้นคือถ้าสมมติเดย์อยากจะคุยเรื่องพ่อจริงๆหรือว่าเดย์รู้สึกว่ามีพ่ออยู่ที่จังหวัดสงขลาจริงๆเดย์อาจจะพูดเป็นแบบอื่นมากกว่าที่ไม่ได้ถามแบบพี่หมอว่าพี่หมอมีเรื่องพ่อไหมเพื่อให้เขากลับมาถามกลับว่าแล้วเรื่องพ่อของเราเป็นยังไงเนาะคือถ้ารู้สึกว่าเราเป็นคนที่รู้สึกว่าเดี๋ยวฉันจะไปเจอฉันรู้ว่าพ่อฉันอยู่ที่สงขลาแต่คงจะไม่ได้เจอกันหรอกเพราะฉันไม่ได้ตั้งใจไปเจอเขาฉันควรจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้พี่หมอกฟังแต่ในฐานะซีรีส์มันต้องเล่าให้คนดูรู้ก่อนไงซึ่งจริงๆแล้วเราว่าไม่จำเป็นต้องเล่าเลยยังได้ประโยชน์ตรงที่ขึ้นรถ2 แถวแล้วถามเรื่องพ่อไม่มียังได้เลยเพราะไม่ได้ช่วยให้เรื่องมันดำเนินไปแบบไหนเลยนะครับผมมันแค่ให้รู้เฉยๆว่าเดย์มีพ่ออยู่ที่นี่กลับเป็นคนเดาได้ต่างหากว่าเฮ้ยพ่อเดย์อยู่ที่นี่เหรอถ้าเขาเปลี่ยนสลับกันนิดนึงนะเปลี่ยนไปคุยเรื่องแม่ว่าโหยแม่เดย์เก่งเนาะแบบว่าแม่เดย์เป็นห่วงเนาะที่เหมือนกับว่าเดย์จะต้องมาอยู่นี่แม่ก็ต้องเป็นห่วงแหละเพราะว่าแม่เป็นแม่ที่แบบดูแลลูกทั้ง2 คนมาตั้งแต่เด็กๆแม่เป็นห่วงผมอยู่แล้วคือพวกเราคือทั้งชีวิตของแม่อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นคำถามต่อไปว่าแล้วคุณพ่อไปไหนเลยว่าอย่างเงี้ยเจ๋งกว่าแต่อันนี้มันดูแบบจงใจมากแบบเป็นยัดบทเข้ามาว่าแบบว่าถามเรื่องคุณพ่อซึ่งแบบมันไม่ควรจะถามพี่หมอกเลยเพราะแล้วพี่หมอกเคยเล่าเรื่องคุณแม่เหรอก็ไม่ใช่พี่หมอกเคยเล่าแต่เรื่องรุ้งเนาะตรงเนี้ยคือนิดนึงรู้สึกว่ายัดเกินไปนี่คืออยากจะตินิดนึงนะกับเรื่องเต้นลีลา2 อันไม่เป็นไรทีกลับมาถึงก่อนจะเจอพ่อเนี่ยเจอพ่อไว้เป็น EP หน้าเดี๋ยวก็รู้ว่าเจอแล้วเป็นยังไงแต่ EP เนี่ยเรื่องของเพลงแค่คืบอยากจะพูดตรงนี้นึงว่ามันเป็นเพลงที่ถูกหยิบขึ้นมาได้ดีมากคือตอนแรกเราคิดถึงเพลงนี้แต่ตอนที่เขาเอานิ้วทำเป็นแค่คืบตอนที่แบบว่าไปมองหน้าพี่หมอกแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือเพลงแค่คืบจริงๆแค่คืบแค่คืบจริงๆแค่เพลงแค่คืบนะครับผมแต่เขาร้องว่าแค่คืบจริงๆโอเคคือมันเป็นเพลงที่รู้สึกว่าเรานึกขึ้นมาทันทีตอนนั้นเพราะว่าเราถือแบบเราชอบเพลงลูกกรุงมากๆพี่แฮมใครไม่รู้จักพี่แฮมมาก่อนหรือถ้าใครเคยฟังพี่แฮมมาก่อนอะไรจะรู้ว่าพี่แฮมชอบเพลงลูกกรุงมากนี่คือหนึ่งในเพลงที่พี่ชอบมากๆมันเป็นเพลงที่โรแมนติกมากๆเพลงนึงนะฮะแล้วก็ร้องโดยคุณอาของอาสง่านะฮะซึ่งเรารู้สึกว่าเวอร์ชั่นเนี่ยที่น้องสตางค์มาร้องเนี่ยมันมีความเป็นป๊อปมันมีความเป็นแบบป๊อปลีลาดเบาๆนะครับผมมีเหมือนกับงานดนตรีแต่สำหรับเรารู้สึกแบบมันมีความนุ่มเกินไปถ้าไปฟังของอยากให้ทุกคนลองไปฟังของเวอร์ชันที่เป็นต้นฉบับของคุณอาสง่ามันจะมีความเสียดอะไรนิดนึงเบาๆที่มันเป็นความโรแมนติกแต่มีความเสียดใจมันเหมือนกับแบบเสียดายอีกนิดนึงจะได้รักกันแล้วอีกนิดนึงจะได้บอกรักกันแล้วอีกนิดนึงทำไมฉันยังไม่กล้าพูดออกไปในน้ำเสียงของอาสง่ามันถ่ายทอดอารมณ์ตรงนั้นมาซึ่งเราไม่ได้เห็นอารมณ์ตรงนั้นผ่านอารมณ์ของมูดที่เป็นป๊อปของสตางค์มันจะเป็นแค่ความหวานว่าแค่คืบจริงๆซึ่งถามว่าแปลกไหมไม่แปลกเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าสตางค์ตีความในมุมของตัวเดย์และหมอกว่าจริงๆความรักมันเกิดจากการที่แค่ว่าคน2 คนมันแค่มันอยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วมันไม่รู้เลยว่าความรักมันคือคนที่อยู่ใกล้ตัวขนาดนี้คนที่ดูแลเราใกล้ๆขนาดนี้คนที่เห็นหน้ากันขนาดนี้เหมือนกับระยะแค่คืบแล้วมันก็คล้องกับตัวเขา2 คนด้วยว่ามันเห็นกันด้วยแค่คืบจริงๆแต่ด้วยความที่เขาถ่ายทอดมาแบบนั้นเนี่ยจริงๆเท่าใครได้ฟังเวอร์ชันที่เป็นต้นฉบับจะรู้สึกว่าเวอร์ชันต้นฉบับจริงๆแล้วอาจจะเข้ากับโมเมนต์นี้มากกว่าก็ได้นะเพราะว่ามันคือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับแบบคือแต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่เข้าก็ได้จริงๆเพราะว่าพอเป็นของอาสง่าเขาจะมีมันจะมีความรู้สึกว่าความรักไม่สำเร็จความรักไม่ได้สมหวังแต่เวอร์ชันของสตาร์มันเหมือนกับแค่คืบที่สมหวังแล้ว
ว่าฉันได้ผ่านจุดแค่คืนนั้นมาแล้วนะและฉันได้เจอคนที่ฉันรักแล้วมันเลยหวานกว่าแต่ของแต่สำหรับถ้าเราแต่เมื่อกี้เราลองคิดภาพตามคือถ้าเอาของเวอร์ชันของอาสง่าลงมาใส่เนี่ยมันจะเป็นมันต้องทำแฟลชแบ็กอีกรูปแบบหนึ่งประมาณแบบนั้นว่าแบบเฮ้ยไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะได้รักเธอได้หรือไม่เคยคิดเลยว่าจะรักกันได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยหรือแค่คืบที่เป็นหรือแค่คืบที่เหมือนกับว่าเราจะได้เห็นหน้ากันมันอาจจะต้องอยู่อีกโมเมนต์หนึ่งว่าแค่คืบของเราเนี่ยในที่สุดเราก็ได้เห็นหน้ากันแล้วมันอาจจะต้องเป็นภาพบางอย่างที่เป็นแฟลชแบ็กที่เห็นภาพชัดขึ้นไม่ใช่แฟลชแบ็กที่เล่าเรื่องของความที่สัมพันธ์ของสองคนมันอยู่ใกล้กันมันคนละความหมายจริงแหละมันก็คือมันสิ่งที่อยากบอกคือมันคือการตีความของเพลงนะฮะผมจริงๆเอาแบบไหนมาใช้ก็ได้แต่ของแบบสตางค์ก็จะเป็นความหวานโรแมนติกที่ไปอีกแบบหนึ่งมีดีคนละแบบกันนะครับผมแต่อยากให้ทุกคนลองไปฟังเวอร์ชันเต็มๆนะของคุณอาสง่าแล้วรู้สึกว่าเวอร์ชันนั้นเป็นเวอร์ชันที่เรานึกภาพตามอันแรกเลยที่อยากมาใส่ในซีรีส์เรื่องนี้แต่ต้องลืมไปว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นโหมดของตอนที่เหมือนตัวละครมันอยู่แค่คืบเลยยังไม่รักกันเนาะเรานึกภาพตามตอนนั้นแต่ถ้ามาตอนนี้ที่ตัวละครรักกันแล้วอะเวอร์ชันสตาร์ก็น่าจะเวอร์ชันที่ดีกว่าแหละเพราะมันโรแมนติกกว่ามันหวานกว่าโอเคเหมือนเถียงกับตัวเองว่าอะไรดีกว่าอะไรไม่ใช่แค่รู้สึกว่าประทับใจที่เขาสุดท้ายหยิบเพลงที่เราชอบขึ้นมาแล้วเหมือนที่เราคิดเลยว่าอยากให้มีเพลงนี้แล้วสุดท้ายเขาก็ใส่ขึ้นมาจริงๆนะครับผมแต่ที่เราคาดหวังคือเพลงประกอบซีรีส์โดยน้องเขายังไม่เฉลยว่าเป็นใครร้องนะแต่คิดว่าวิลเลียมร้องนะเมื่อไหร่จะเปิดตัวหวังว่าเป็นอาทิตย์หน้านะเมื่อไหร่จะได้ยินเพลงนี้สักทีฉันอยากจะไปฟังซ้ำๆเมื่อไหร่รอแล้วกันนะครับผมแต่ EP นี้ประมาณนี้ความรัก2คนนะครับผมก็กอดตัวขึ้นมาอย่างแข็งแรงต่อไปจะเป็นยังไงต่อรอดู EP หน้าฉันว่าหวานทะลักทลายแน่ๆเลยนะครับผมเพราะว่าขึ้นเข่าฉากที่เราจะได้เห็นตอนเทรลเลอร์จะได้เห็นแหละว่าเข่าสวยแค่ไหนนะฮะเขาที่เขามาใช้เป็นภาพใน Last Twilight โอเคก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามสิ่งทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับขอบคุณอีกครั้งเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า Happy New Year นะครับผมมีความสุขตลอดปี 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขรับปีใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาตลอดปีนี้เลยนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย